หลังจากที่จัดงานวิวาอย่างยิ่งใหญ่ที่มหานครกรุงเทพไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาวีคเอนด์นี้หนุ่มผู้ประภูพรประภาก็จุงมือเจ้าสาวคนสวยแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์ลงใต้ไปฉลองงานแต่งที่โรงแรมเซนทารารีเซิร์ฟสมุยท่ามกลางแขกเหลือคนสนิทแต่ไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งภายในงานไม่ค่อยมีญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเท่าไหร่แต่จะเน้นเฉพาะเพื่อนพ้องน้องพี่เพราะมาเกาะทั้งทีก็ต้องฉลองปาร์ตี้เป็นหลักอาทิปนัดดาพรประภาที่ควงคู่มากับสามีภูมิจิราธิวัฒน์นันทยาพิรมภักดีวุ้นเส้นวิริธิภาภักดีประสงค์ณภัทรทวีสินพัสสุนิปตพันลบและพลอยปิ่นแสงเป็นต้นโดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือหนุ่มพลูบรรจงจูบสาวแพรยังดูดดื่มท่ามกลางเสียงเชียร์ไม่ขาดสายก่อนที่ตกค่ำจะมีดีเจมาสแคทแพรให้ทุกคนได้โยกกันอย่างเมามัน